แล้วอยู่ๆมันเกิดการยุติของ Fat Radio ได้ยังไงไอเด็กแนวมีเต็มประเทศไปหมดละอะไรเงี้ยของที่มันเคยแปลกเพราะมันใหม่พอมันเก่ามันก็เริ่มไม่แปลกพี่เต้ตัวผมไม่เคยเป็นเจ้าของบริษัทแฟตนะไม่เคยเป็นเลยไม่ใช่อะไรเลยเราเป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาวันหนึ่งเขาไม่อยากทำแล้วอะถ้างั้นกูออกถ้ากูออกพวกมึงยังอยู่ไหมในขณะที่อยู่ในหัวนั่นเองและในที่ประชุมนั้นเนี่ยลุลาก็พูดขึ้นมาว่าพี่ถ้าไม่มีพวกเราแล้วใครจะเปิดเพลงมันก็เหมือน Fat Radio ก็น่าจะเหมือนไปได้ดีแล้วนะหมายถึงว่ามันน่าจะโอเคชื่อเสียงมาคนดูมาเริ่มมีสปอนเซอร์เข้าใจเรตติ้งมีทุกอย่างแล้วอยู่ๆมันเกิดการยุติของ Fat Radio และนำไปสู่ Cat Radio ได้ยังไงโอเคพอถึงครั้งที่6ไอ้ตัว Fat Fest เนี่ยมันก็เรียนรู้จาก2ครั้งล่าสุด4กับ5ที่ปัญหาเยอะเนี่ยก็ไปจัดงานในที่เขาให้จัดสิวะเขาก็เลยไปเช่า Challenger Hall จัดครับครั้งที่6เนี่ยคือครั้งแรกที่เขาไปเช่า Challenger Hall จัดซึ่งผมว่าตอนนั้นเป็นช่วงพีคของธุรกิจของแฟตมีตังเช่า Challenger ถามมาเอาละกันคิดเอาละกันนะคิดเอาละกันผมก็ไปแวบหนึ่งแล้วก็กลับไม่ได้อะไรไม่เขาไม่ยุ่งของแท้ไม่ยุ่งของแท้ไปวันงานเลยมั้งแล้วก็แป๊บเดียวก็กลับอะไรเงี้ยครับแล้วก็ปีนั้นเองพี่เต้ก็จริงๆตั้งแต่ออกไปได้ปีนึงพี่เต้ก็เริ่มชวนกลับไปที่ชวนกลับไปในก่อนจะกลับเข้าไปก่อนก่อนพี่เต้จะกลับเข้าไปพี่ก็ชวนแล้วผ่านไปสักปีพี่ก็ชวนใหม่คราวนี้มาชวนช่วยทำอีเวนต์ให้หน่อยแล้วก็ไม่เอาเพราะว่าจริงๆเราไม่พร้อมจะกลับมาทำงานเต็มตัวด้วยเพราะเราก็ทำบริษัทเราทำโรงหนังอยู่เราแบบเราคงไม่สามารถกลับมาได้เลยครับจนอีกสักปีนึงเขาก็ชวนใหม่แล้วคราวนี้ตัวขึ้นเนี่ยมันเริ่มเละอย่างที่บอกมันมีบุษบาอะไรขึ้นมาก็เลยแบบในปัญหามันก็ดูมีปัญหาอะไรแปลกๆงงๆคือทีมที่มันเคยแข็งๆเดิมเราเป็นทีมแข็งๆทีมนึงอ่ะครับดูมีปัญหาเนาะอะไรเงี้ยก็เลยพอไปได้ชวนครั้งนี้ก็เลยแบบก็กลับมาก็ได้กลับคราวนี้จะกลับมาเต็มตัวดูทุกอย่างนะกลับมาทำเหมือนทุกอย่างใหม่หมดอะไรเงี้ยพอดีกันกับการที่ช่วงพี่เต้เขาต้องไปอยู่แกรมมี่เต็มตัวเหมือนกันไอ้ช่วง5-6มันเป็นช่วงที่เขาอยู่แกรมมี่ครึ่งตัวครับในช่วงที่มาลอยต่อไป7เนี่ยเขาเหมือนเขาจะต้องไปอยู่แกรมมี่เต็มตัวก็เลยเหมือนมาแตะมือกันลูกปล่อยพี่เลี้ยงมาสักพักนึงคราวนี้ผมเลี้ยงนะพี่ก็เลยกลับมาอยู่แฟตได้เนี่ยจนถึงครั้งสุดท้ายครั้งที่12นี่บอกว่าไอ้ช่วงฮันนีมูนเนี่ยมันก็อยู่ในช่วงแค่ไม่กี่ปีนั้นน่ะคือเราอาจจะดีมาแบบช่วงทำแฟตได้3ปี4ปีจนถึงแบบจนถึงช่วงปีที่10เนี่ยก็คงเป็นช่วงที่มันคงเริ่มดีคลายเริ่มเสื่อมสภาพเราก็ปรับตัวไปเนาะอย่างเช่นแบบครั้งที่7ครั้งที่8เรายังทำที่ Challenger Hall อยู่แต่ว่า Fat Fest มันดูซัพพอร์ตมันจะเป็นงานที่สร้างรายได้ให้กับ Fat Radio มากที่สุดในรอบปีเราอาจจะทำงานขาดทุนอยู่6เดือนก็ได้เดี๋ยวเราจะกลับมากู้ได้ใหม่ตอนงานนี้อะไรเงี้ยทีนี้ด้วยรายได้ที่มันเข้ามาด้วยค่าใช้จ่ายที่มันเพิ่มขึ้นแล้วเราทำที่เดิมไม่ได้หรอกผมก็ไปทำที่ทะเลสาบเช่า Challenger 3 ล้านเช่าทะเลสาบล้าน 2เช่าทะเลสาบดีกว่าใหญ่กว่าด้วยครับแค่มันไม่เย็นมันเที่ยงวันไม่ได้เว้ยไม่เป็นไรมั้งอะไรเงี้ยครับจริงๆไปเช่าทะเลสาบตอนนั้นก็เครียดนะคือตอนนั้นเขายังไม่ใช่เป็นที่จัดงานเท่าไหร่มั้งยังเป็นได้นี่อยู่เลยปะลานจอดรถอะไรเราก็ไปยืนดูไอ้เนี่ยแม่งจัดได้ว่ะแม่ง70 ไร่เว้ยไปลองถามราคาเช่าก็ดูสิครับโอ้โหบอกราคามานี่ตกใจแบบว่าเราแบบกี่แสนวะแบบปกติคุณก็แค่ตากอากาศไว้เนาะ คือคุณเอาเวลาเนี้ยตากอากาศตากลมไว้พอผมจะเช่าแม่งมีราคาไม่แพงอย่างนี้เลยวะเอาแต่แม่งก็ถูกกว่า Challenger หลายเท่าเว้ยก็เลยจัดไปทำอย่างนั้นได้สัก 2-3 ปีมั้งฮะแล้วก็อย่างที่บอกมันก็งานมันก็ประสบสำเร็จดีคนมันก็เยอะแบบหลากหลายหมื่นอยู่ทุกปีนั่นแหละครับแต่ว่าไอ้ภาพรวมๆมันก็เริ่มหาเงินติดขัดกว่ามันเหมือนกลับไปอยู่ปี1อ่ะถ้าพูดถึงในแง่หาเงินในแบรนด์แฟตนะมันเหมือนกลับไปอยู่ปี1ปี2อ่ะเหมือนสปอนเซอร์ลดลงอย่างเงี้ยเหรอครับพี่จอมของที่มันเคยแปลกเพราะมันใหม่พอมันเก่ามันก็เริ่มไม่แปลกโอเคพี่ว่านะครับแล้ว
มันก็เริ่มมีคนมีความรู้มากมายทำเหมือนทำซ้ำอะไรเต็มไปหมดไอ้ภาษาเราที่มันเคยเป็นภาษาของเราคนเดียวมันก็ถูกแบ่งไปก็ถูกใช้ไปคือทุกมันก็เริ่มไม่แปลกไอ้เด็กแนวมีเต็มประเทศไปหมดละอะไรเงี้ยพี่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดาแบบนั้น แต่ถ้าพูดถึงเหตุผลจริงๆเนี่ยคงต้องพูดอย่างนี้ว่ามันยังไปต่อได้แล้วมันยังสู้ได้งั้นเราไม่ทำแคทหรอกอันนี้คือพี่จ่องเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นในวันนั้นไม่งั้นไม่ทำแคทหรอกแต่มันคือเจ้าของบริษัทซึ่งเราไม่ใช่เจ้าของบริษัทเราไม่เคยเป็นเจ้าของบริษัทนะครับพี่เต้กับผมไม่เคยเป็นเจ้าของบริษัทแฟตนะไม่เคยเป็นเลยคนนึกว่าเราเป็นมาโดยตลอดเราไม่เคยเป็นเจ้าของได้เคยหุ้นส่วนก็ไม่มีไม่ใช่อะไรเลยเราเป็นแค่ลูกจ้างธรรมดาแต่ผมก็เพิ่งรู้ผมนึกว่าพี่จ่องกับพี่เต้อย่างน้อยก็ต้องมีหุ้นเหรอวะไม่มีอะไรเลยเราเป็นลูกจ้างธรรมดาเลยเพียงว่าsense of belonging เราสูงเราทำงานเรากับว่าเราเป็นเจ้าของดังนั้นคือเจ้าของที่เข้าใจดีให้เรายอมทำอะไรแปลกประหลาดขนาดนี้มาได้ตั้งนานเนี่ยวันหนึ่งเขาไม่อยากทำแล้วอ่ะก็เลยพอไหมถ้าพี่ไม่อยากทำแล้วเราก็หยุดเราก็หยุดไหมเราก็หยุดไหมเราก็หยุดไหมแสดงว่าหมายถึงว่าการหยุดของ Fat Radio เนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องปัญหาข้างในแบบข้างในคือจริงมันหยุดเพราะพวกเราออกแค่นี้เองไม่ได้มีอะไรถ้าเราพวกเรายังอยู่มันก็คงยังอยู่อ่ะคือเราไม่อยากอยู่ที่นี่กันแล้วมั้งคือไอ้ที่ทำงานไม่สนุกที่บ้านเนี่ยหลายเดือนพี่ว่ามันจะกินความเป็นปีมีวันหนึ่งพี่เดินเข้าไปในออฟฟิศแล้วก็เห็นลูกน้องทำงานอยู่นี่แหละแล้วก็หน้าตาที่มันเคยมีความสุขพี่รู้สึกว่าพี่มองไม่ค่อยเห็นเราเห็นสีหน้าลูกน้องไม่มีความสุขแล้วก็เฮ้ยเป็นยังไงกันโอ้นี่อะไรพี่อะไรเงี้ยถามจริงรู้สึกยังไงกันก็จริงก็ไม่รู้สึกไม่ดีนู่นนี่นั่นแล้วมึงอยู่กันทำไมเนี่ยพวกมึงอยู่กันทำไมเนี่ยมันทำหน้าเหมือนเห็นผีเนาะมองผมเนี่ยเหมือนเห็นของประหลาดเหมือนเห็นแบบพระอาทิตย์แม่งพุ่งมากลางห้องเลยแล้วก็ตามมาดูประหลาดครับผมเลยว่านี่มึงยังอยู่กันเพราะกูอยู่ใช่ป่ะก็ถามตรงๆงั้นกูออกถ้างั้นกูออกถ้ากูออกพวกมึงยังอยู่ไหมผมก็ออกสิครับพี่ถ้างั้นแปลว่าเราไม่อยากทำกันแล้วล่ะนี่มึงคือเกรงใจกูมึงยังทำกันอยู่ว่ามึงเกรงใจกูเนาะงั้นเราก็ออกไปบอกเขาว่าเดี๋ยวพวกเราออกเขาก็เลยเลิกทำมันไม่ใช่ว่าคือมันเลิกทำแล้วเราตกงานไม่ใช่นะเราบอกว่าเราเลิกเขาก็เลยต้องเลิกเพราะว่าเขาจะเอาใครทำพอออกคือออกทั้งหมดเขาจะเอาใครทำก็เลยยุติโดยที่ตอนแรกพี่ก็คิดทรงเดิมเหมือนตอนออกครั้งแรกครับพี่ก็คิดทรงเดิมเหมือนตอนออกครั้งแรกอะโหแต่คราวนี้แม่งคนเยอะกว่าเดิมเว้ยไอ้เหี้ยบริษัทออร์แกไนเซอร์กูต้องใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขนาดไหนวะเนี่ยกูต้องเลี้ยงกี่คนวะคราวนี้อะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าตอนที่พอยุติตัดสินใจว่าพอแล้วเนี่ยทั้งเซตออกมาด้วยกันแต่ทีนี้ตอนแรกพี่ยังไม่รู้ว่าใครมันจะไปยังไงกันต่อก็เลยเรียกคุยกันแล้วคิดว่าต้องแจ้งดีเจด้วยมั้งว่าเราจะเลิกทำแล้วก็เรียกเลยมันเลยกลายเป็นที่ประชุมใหญ่แล้วก็ตอนแรกก็คิดว่าถ้าแม่งจะไปด้วยกันหมดเนี่ยโหบริษัทเราต้องใหญ่มากเลยว่ะชีวิตกูจะเป็นยังไงต่อวะเนี่ยพี่เองไม่เคยอยากเป็นเจ้าของอะไรเลยครับพี่เป็นลูกจ้างที่เก่งมากเลยนะพี่เป็นลูกจ้างแบบเก่งอ่ะพี่ไม่ได้อยากเป็นเจ้าของอะไรเลยอยู่แล้วนะพี่ไม่เคยอยากเป็นครับดังนั้นครั้งแรกที่ต้องแบบออกครั้งแรกแล้วต้องตั้งบริษัทออร์แกไนเซอร์อะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับพี่เนี่ยนะครับเนี่ยพอต้องคนจำนวนเยอะขนาดนี้โหต้องทำยังไงวะในขณะที่อยู่ในหัวนั่นเองและในที่ประชุมนั่นเนี่ยลุลาก็พูดขึ้นมาว่าพี่ถ้าไม่มีพวกเราแล้วใครจะเปิดเพลงโอ้โหนี่กูต้องทำมีเดียต่อวะแม่งต้องแบบลุลาพูดประโยคนี้หลังจากนั้นสักปีนึงนะเราก็จะบอกว่า YouTube ไงมึง แม่งตัวนั้นมันยังไม่มีเว้ยในโลกวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือเพลงอย่างที่แฟตเปิดเนี่ยไม่มีที่อื่นเปิดแน่นอน 100% คุณไม่มีวันได้ยินเพลงเหล่านี้ที่ไหนในโลกถ้าไม่ได้ฟังที่แฟตนะครับจนกว่ามันจะดังนะว่ามันไม่เห็นยุคนี้ที่มันแบบมันก็มี YouTube Spotify มี Apple Music มีคุณดูมากมายมีช่องchannel เลยแต่ไม่หมดในการจะแบบฟังเพลงวันนั้นมันไม่มีดังนั้นไม่แปลกหรอกที่ลุลามันพูดแบบนั้นโอ้ใส่ต้องทำมีเดียต่อแล้วค่อยมาคิดว่างั้นเราทำต่อเลยเป็นที่มาของอีแคทต่อจากประโยคของพี่ลุลาใช่โดยที่ลุลาก็ไม่มากับเรานะ
ผมเพิ่งด่าลุลาไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยลุลาแกรู้ไหมว่าแกได้สร้างแคทเรดิโอเนี่ยหนูเหรอหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยแกพูดอย่างนี้ในที่ประชุมพี่ก็ทวนประโยคให้มันฟังฟังแล้วมันก็ดูเหมือนเป็นหนูพูดเนาะแต่แกก็ไม่รับผิดชอบอะไรนะลุลามันก็พูดพี่เต้ก็บอกว่าหนูเป็นคนทำให้เกิดบิ๊กเมลเทนด้วยโหนี่มึงสร้างเรื่องไว้เยอะนะลุลาแต่แสดงว่าจากประโยคนั้นมันเป็นประโยคสร้างแคทเหรอครับคืออย่างที่พี่บอกพี่ไม่ได้คิดว่ายังไม่ได้คิดว่าจะไปทำอะไรต่อคือไม่ได้มีแผนถึงหยุดหรือออกไม่แค่เห็นหน้าลูกน้องไม่มีความสุขเลยคิดว่าต้องหยุดแหละแล้วถ้ามึงยังจะอยู่กับกูเดี๋ยวกูจะคิดแหละว่ากูต้องทำอะไรต่อซึ่งตอนนี้ยังไม่คิดก็ยังไม่รู้จะอยู่กี่คนอยู่แค่ไหนอย่างไรแต่ประโยคลุลามันทำให้แบบหรือเราต้องทำมีเดียต่อป่ะงั้นเราทำมีเดียต่อเราทำรายการเพลงต่อแล้วเราจะทำอะไรเราก็ทำอย่างที่เราอยากทำถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะไม่ทำแคททำไมอะครับจะขอซื้อแฟตมากกว่าโง่อะไรเบอร์นั้นมาตั้งทำแบรนด์ใหม่เสียเงินอีกเท่าไหร่เสียเวลาอีกเท่าไหร่ในการสร้างแบรนด์ใหม่แต่วันนั้นเนี่ยมันคิดแบบพอถ้าแบบพี่ไม่ชอบผมก็ไม่ทำคิดแบบอินดี้ไงไม่รู้อินดี้ป่ะ ถ้าพี่ไม่ชอบผมก็ไม่ทำแล้วผมก็ไม่มาเรียกว่านะกินบุญเก่าเลยของพี่ด้วยแม่งสร้างใหม่แล้วกันแต่ที่สร้างใหม่ก็ยังคิดอะไรที่มันกวนตีนนิดที่แบบว่าไอ้บูมแฟตนี่เขียวคิดบูมคิดแคทใช้เวลาคิดประมาณ5 วิเราเลยคุยว่าเฮ้ยเราขึ้นใหม่ชื่ออะไรดีวะไอ้บูม1 2 3 4 5แคททำไมแคทอ่ะไอ้บูมก็บอกว่ามันตายยากแมวไม่มี9 ชีวิตพี่เจ๋งว่ะทุกคนไม่ก็ตบมือชื่นชอบนี่เจ๋งแล้ววันที่ต้องการอะไรประโยคอะไรแบบนี้กันด้วยนะเจ๋งว่ะแม่งเจ๋งพี่ชอบตรงอย่างหนึ่งนึกว่ามันกลตีนี่ถึงว่ามันตั้งชื่อดูคล้ายๆชื่อเดิมดูเหมือนของเรียนแบบครับชอบอ่ะคืออะไรวะมึงทำเหมือนแฟตดูมึงชื่อแคทใครวะแล้วพอไปดูชื่อก็มึงทำนี่หว่าอะไรเงี้ยพี่รู้สึกพี่ชอบไอเดียแบบนี้ซึ่งจริงไม่เวิร์กอะไรเลยนะแต่เราสนุกเราสนุกของเราตั้งบริษัทใหม่ก็ชื่อ Tough Road โดย Tough เนี่ยมันก็คือแบบเขียนภาษาอังกฤษมันก็คือ TAF และ F เนี่ยเรากลับด้านก็เป็นแฟตถ้าคุณส่องกระจกมันจะเป็นแฟตซึ่งประโยชน์ไม่มีเลยไม่ใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยคือทำไปทำไมก็ไม่รู้แต่วันนั้นมันสนุกที่จะคิดแบบนั้นก็ทำกันไปแต่ถ้าย้อนเวลาก็ไม่ได้ไปซื้อแฟตดีกว่าป่ะซื้อแฟตดีกว่าแต่ถ้าพูดตรงๆก็จะแบบว่าก็เหมือนที่แบบเจ้าของเขาไม่อยากทำใช่ไหมพี่เต้ก็ไปอยู่แกรมมี่แล้วเนาะเราก็ไม่รู้สึกว่าเราจะแบบเราก็ไม่ควรจะมาเทคแฟตเป็นของเราอ่ะสำหรับเราแฟตมันเป็นของทุกคนจริงๆพี่ก็เขินให้พี่มาพูดเรื่องแฟตเฟสอะไรเงี้ยจริงๆจะให้มันครบถ้วนแม่งก็ต้องมีพี่เต้นั่งด้วยครับไม่หรอกจริงๆก็มีไอ้เขียวไอ้บูมมันมีคนอีกมากมายที่มันร่วมสร้างแฟตกับเรามาคือสำหรับป้าเอเงี้ยคือบอกว่าแม่งคือสำหรับพี่ทุกคนแม่งมีส่วนสำคัญทั้งนั้นเลยในการทำสิ่งนี้ร่วมกับเราอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นก็เลยแบบไอ้ความคิดที่จะเอาแฟตมาเป็นของเรามันก็เลยไม่มีมึงคงไม่ใช่มั้งเอามาทำอะไรใหม่ดีกว่าแต่ก็ดันตั้งชื่อบริษัทว่า TAF แล้วก็ LODA ซึ่งก็คือบอกใครก็ไม่รู้เรื่องแม่งพูดแล้วปัญหาเยอะเขาเขียนชื่อบริษัทเราไม่เคยถูกตอนนี้พี่เปลี่ยนชื่อบริษัทแล้วเรียบร้อยเป็นชื่อบริษัทแคทเรดิโอเลยเข้าใจง่ายกว่าเดิมเยอะทำเป็นอะไรยากๆอยู่ได้วะซึ่งนั่นหมายถึงว่าพอมาเป็นแคทโมเดลของการเป็นเรดิโอออนไลน์ตอนแรกก็ยังไม่มาแต่ day 1เลยอ๋อเหรอตั้งแต่เป็นแคทเลยเหรอครับคือไม่เอาคลื่นตอนแรกคิดว่าไม่เอาคลื่นฮะคือทำคลื่นออนไลน์เราคิดว่าคือพอทันทีไปเสียค่าเช่าขึ้นเดือนละหลายล้านพอเถอะแล้วทำออนไลน์มันถูกดีแต่ทำเหมือนวิทยุเลยเนาะคือฟอร์แมตเป็นวิทยุเลยแต่ว่ามันอยู่ในออนไลน์เข้าใจความเป็นจริงข้อแรกก่อนคือหนักกว่าเดิมอีกเราไม่มีทางหาสปอนเซอร์ได้จากรายการแบบนี้เราก็รู้อยู่ตั้งแต่เราเป็นแฟตแต่คราวนี้เป็นออนไลน์หนักกว่าเดิมอีกเป็นแฟตยังมีคนซื้อบ้างเขาไม่ซื้อรายการวิทยุในออนไลน์เขาซื้อพื้นที่เขาซื้ออะไรที่มันเห็นเขาไม่ซื้ออะไรที่มันฟัง รายการวิทยุออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้าแคทคือใครไม่มีครับไม่ต้องนึกเลยกำลังนึกอยู่ไม่มีครับหลังแคทก็ไม่มีครับคือมันเป็นสิ่งที่ไม่เวิร์กดังนั้นเรารู้อยู่ว่าเราขายสปอนเซอร์ยากดังนั้นมันก็คงต้องเป็นทางเดิมเนาะ
คือเรายังเป็นคอนเทนต์เดิมนี่นาคอนเสิร์ตมันยากกว่าเดิมมันก็ยังต้องทำด้วยทางเดิมแหละคือไปหารายได้จากอีเวนต์อันนี้คือสิ่งที่มันชัดเจนรู้แต่แรกแต่ทีนี้ในเมื่อเงินมันยังพออยู่ในออฟไลน์บ้างยังอยู่ในแบบโอนมีเดียบ้างเนี่ยครับถ้าเราไปหาเวลาเช่าสักนิดหน่อยไหมให้คนเขารู้ตัวว่าเรายังมีอยู่ในโลกนี้ใน FM ครับก็เลยเป็นที่มาของการแบบมีช่วงเวลา FM อยู่ประมาณวันละ4 ชั่วโมงอะไรอย่างงี้มั้งไปเช่าพามไทม์มาได้เฉยใช่จำได้นั่นก็ทำให้มันไปคู่กันแล้วถึงตรงหนึ่งก็หยุด FM ไปโดยสิ้นเชิงผมใช้คำว่า business model ก็คือสร้างจากกิจกรรมเอาอีเวนต์เอาแทบจะ 100% เลยรายได้จากมีเดียไม่มีเลยน้อยมากเรียกว่าไม่กี่เปอร์เซ็นต์ตอนที่มันถูก transform ครับหมายถึงว่าตอนที่หยุดแฟตไปแล้วกลายมาเป็นแคทแล้วตอนที่เริ่มครับมันมีอะไรเปลี่ยนไหมพี่จ๋องหมายถึงในการเปลี่ยนแปลงในการเปลี่ยนจากระหว่างแคทกับแฟตมันมีความต่างกันไหมฮะมันมีดีเจที่เหมือนกันบ้างแล้วไม่เหมือนกันบ้างมันมีหน้าตาที่เหมือนกันบ้างไม่เหมือนกันบ้างกลิ่นมันคงไม่เหมือนกันแหละแต่ว่ามันก็คนเดิมหน่อยอ่ะพี่ว่ามันคนเดิมมากเลยมันคือวิธีคิด thinking วิธีสื่อสารมันคงประมาณนั้นแต่ว่าพูดไม่ได้ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอย่างเงี้ยพี่ว่ามันก็ดูเปลี่ยนเสื้อผ้ามากกว่าแค่นั้นเองแต่มันก็คือคนเดิมที่อาจจะมีการ minor change ผมใช้คำนี้อาจจะไม่ใช่ all new ไม่แน่ใจว่ามันเชนหรือเปล่าเลยด้วยซ้ำดีกว่าเมเนอร์คือแสดงว่า DNA มันก็ยังคงเป็น DNA ของตอนที่พี่จ๋องทำแฟตอยู่นั่นแหละใช่ไม่ต้องอธิบายกันใหม่ไม่ต้องอธิบายอะไรกันใหม่ทีมแทบทั้งหมดมันก็คือทีมเดิมครับก็คนมาจากแฟตก็ไปแคทกันต่อโดยส่วนใหญ่ยกเว้นลูลานะผมชอบอันนี้มากเลยที่มันแย่ที่สุดคือมันจำไม่ได้นี่แหละมันเป็นคนอย่างนี้ว่าหมวยแล้วซึ่งหมายถึงว่าพออย่างณวันนี้เมื่อกี้ที่พี่จ่องบอกคือณวันนี้เนี่ยแคทเรดิโอยังมีเปิดกันอยู่บนออนไลน์ใช่ยังมีการจัดรายการมีแอปพลิเคชันให้โหลดฟังกันอยู่แต่ business model คือกลายไปเป็น on ground กับ event showbiz 100% ใช่ครับเป็นเช่นนั้นมาโดยตลอดเลยและอยากถามจริงๆว่าแต่ละอันของแคทมันถูกคิดด้วยคอนเซปต์หรือไอเดียอะไรครับพี่จ๋องหมายถึงว่าอย่าง Cat Expo ก็เข้าใจได้ผมว่ามันคืออันนี้ผมเข้าใจว่าร่างแปลงของ Fat Face ผมคิดอย่างนั้นนะแต่มันก็จะมีคลอดออกมาอีกไง Cat T-shirt อะไรนะแคทฟูติวัลอะไรล่าสุดก็เร็วๆนี้ก็แคทมือที่2แฟตวันนั้นแคทวันนี้หรืออะไรนะแฟตแคทอะไรแฟตแคทอะไรคือไอ้พวกนี้มันยังไงมันสนุกไงครับเลยอยากรู้ว่าแบบเวลาคิดมันคิดอะไรครับพี่จ่องอย่างทีเชิ้ตก็ได้อย่างทีเชิ้ตแต่ทีเชิ้ตเราทำมาตั้งสมัยแฟตเราก็มันแฟตทีเชิ้ตเราแค่ลอกตอนนั้นเปลี่ยนแค่ลอกตัวเองคือวิธีคิดมันคิดเหมือนเดิมฮะคือที่พี่ชอบมาเลยตลอดจริงๆตอนแคทเนี่ยมันจะชัดมากคือตอนแฟตพี่ก็เป็นคนใช้ชีวิตในห้องประชุมมากกว่าที่อื่นลูกน้องพี่ก็จะเซ็งหน่อยเพราะว่างานก็ต้องทำแล้วคุณต้องประชุมนะแต่พี่ชอบเพราะห้องประชุมมันสนุกจังเลยมันคือที่เราแบบจะพูดจาอะไรบ้าๆบอๆใส่กันแล้วพอแบบอยู่แคทเนี่ยตอนออฟฟิศเราอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์เนี่ยโต๊ะทำงานพี่มันจะอยู่ชั้นเดียวกับทุกคนแล้วห้องประชุมมันจะอยู่ข้างบนครับหลังๆเนี่ยพอเป็นแคทเนี่ยพี่จะไม่ค่อยได้อยู่ห้องประชุมเท่าไหร่คือที่พี่จะประชุมเฉพาะงานไม่สนุกคือตอนอยู่แฟตพี่ทำงานสนุกพี่ทำงานไม่สนุกและสนุกด้วยในพร้อมกันพี่ยังอยู่ในสนามพี่เป็นเจอราร์ดแต่พอเวอร์ชั่นแคทพี่กลายเป็นมูรินโญ่เนาะพี่อยู่ข้างสนามทุกคนก็เล่นกันไปพี่มีหน้าที่ทำให้สนามมันเรียบไฟมันสว่างพี่ดูงานไม่สนุกเหล่านั้นแต่ก็หวังว่าให้น้องๆมันสนุกเหตุผลก็คือกูก็แก่แล้วเปล่าวะหมายถึงว่าพี่จะฟังเพลงใหม่ๆได้เพราะได้ยังไงวะพี่เริ่มแก่แล้ววันนึงที่มันจะไปสู่ว่าเราแก่ตรงไหนก็คือตรงที่เราฟังเพลงใหม่เราไม่เพราะนั่นแหละซึ่งเราก็ต้องยอมรับมันด้วยนะใช่สิ แต่เราอาจจะเพิ่งเข้าใจว่าทำไมแม่เราพูดถึงวงนั้นอยู่ได้ พี่ยังไม่แก่ขนาดนั้นหรอกครับเพียงแต่ว่าก็ถึงเวลาที่พวกมึงต้องสนุกแล้วล่ะจงสนุกจงเอนจอยกับงานที่เราทำผลักดันให้เขาไปทำกันแบบนั้นดังนั้นเนี่ยนั่งอยู่ข้างล่างแล้วมองไปที่ห้องประชุมไม่เห็นนี่อะไรหรอกแต่ว่าจะได้ยินเสียงตลอดเวลาเสียงมันหัวเราะใส่กันตึกๆคือพี่ว่ามันก็แข่งพูดจาอะไรนั่นบ้าๆบอๆมาแล้ว
ให้มันได้งานออกมาเถอะยกตัวอย่างไอ้แคทมือที่2จริงมันไม่ได้มีอะไรใหม่นะมันก็คือเราก็จะเอาดนตรีเป็นตัวตั้งของทุกอย่างครับมันก็คือมีดนตรีแล้วมันมีอะไรได้บ้างวะไอ้แคทฟู้ดดิวมันก็เริ่มมาจากความคิดนั้นเอ้าถ้าเปลี่ยนจากเสื้อยืดมาเป็นอาหารล่ะเรากินอาหารจากมือคนจากมือของคนที่เรารักแม่งก็ดีเปล่าวะเขารักศิลปินเขาก็ได้กินข้าวจากมือศิลปินก็เป็นเรื่องดีเมื่อไหร่กันเป็นแคทฟู้ดดิวอีกแค่มือที่2ก็เหมือนกันนะก็คือแบบเอาของรักของห่วงล่ะมือที่2มันก็ดูมือ2มันดูเป็นของเก่าครับถ้ามันเปลี่ยนมุมมองเป็นของรักของห่วงล่ะของใช้จากคนที่เราชอบมันก็คือการส่งต่อนะการรับส่งต่อมาจะชื่อมือ2มันได้ความหมายหนึ่งมันก็กลายเป็นของเก่าดังนั้นเปลี่ยนเป็นมือที่2แม้ฟังดูแล้วมันก็แบบแปลว่าอะไรก็ไม่รู้เราคุ้นแต่มือที่3แล้วมือที่2มันคือใครวะก็เสียเวลานั่งคุยว่ามือที่2คืออะไรไปสักครึ่งชั่วโมงที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะแต่ก็สนุกมันก็คือทำอะไรที่เราคิดว่าถ้าเราสนุกคนอื่นคงสนุกมั้งเราอาจจะแปลกแต่เราคงไม่ได้ประหลาดนะดังนั้นเราไม่ได้แบบถึงขั้นว่าถ้าเราสนุกอะไรคนอื่นจะไม่สนุกแน่ๆเลยคิดว่ามันเป็น mindset ของการคิดงานของเราอะถ้าอะไรที่เราหัวเราะกันแม่งมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จว่ะหรือคนอื่นเขาอาจจะชอบกันแล้วอย่างซีรีส์ล่ะครับไปทำด้วยใช่ไหมผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีเองครับเหมือนพี่จ๋องกับทีมแคทไปทำซีรีส์อยู่ช่อง3ตอนดึกๆใช่เกิดอะไรขึ้นครับพี่ทำทำไมฮะมันเกิดคันไม้คันมือยังไงครับพี่จ๋องครับมันมีลูกค้ามาแล้วจะมาจ้างเราทำรายการเพลงครับคือเอเจนซี่จะไปเอาเงินลูกค้าสปอนเซอร์แล้วอยากจะไปขายเป็นรายการเพลงเลยมาให้เราคิดรายการเพลงให้หน่อยครับคิดแล้วก็แบบทำไมเขาไม่ทำรายการเพลงกันแล้วรู้ไหมมันไม่มีแล้วนะรายการเพลงอ่ะไม่ต้องมีความไม่เวิร์กอะไรบางอย่างแน่ๆเลยว่ะไอ้นี่ก็พยายามบอกก็พี่จ่องก็ทำรายการแบบอย่างแคทเนี่ยแหละครับมันเหมือนแคทเป็นแต่ไม่ให้มันเป็นรายการเพลงนี่ถ้าคืนผมเป็นที่นิยมขนาดนั้นเนี่ยผมคงรวยไปแล้วคือเพลงอย่างแคทไปอยู่ในทีวีกูว่าไม่รอดหรอกมั้งอะไรเงี้ยก็เราไปคิดต่อไปคิดมามันกลายเป็นละครเนี่ยมันกลายเป็นละครทีวีเฉยเลยแล้วเดินกลับไปแบบลูกค้าว่าผมไม่ขายคุณแล้วนะแม่แต่ผมขออนุญาตจะไปทำแบบนี้ไอ้ที่คุณอยากจะซื้อผมไม่ทำนะครับแต่ผมจะทำแบบนี้ถ้าคุณไปทำลูกค้าคุณมาซื้อผมด้วยก็โอเคโอเคก็เลยคิดว่าทำละครที่มันเกี่ยวกับเรื่องคลื่นเราไปเลยให้มันแบบว่าไม่ต้องเป็นเรื่องอื่นเพราะเราจะขายแบรนดิ้งแต่แน่นอนล่ะด้วยเนื้อหาของละครมันว่าด้วยอันเดอร์ด็อกมันจะว่าด้วยแบบไอ้คนที่มันสู้เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งแม้มันทำท่าไม่ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็เอาพวกเรานี่แหละเป็นตัวละครอย่างเงี้ยแล้วก็เล่าเรื่องงานเรานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ให้มันเป็นแบ็กกราวด์ยืนพื้นแต่ว่าใส่นิยายไซไฟเข้ามาในเรื่องมันในบทหน่อยในเรื่องมันไม่หน่อยจริงๆเรื่องหลักมันคือเรื่องนิยายไซไฟคือคนดูตอนแรกๆอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบมันคอร์ปอเรทหรอวะมันดูแบบโฆษณาแบรนด์แต่ไม่จริงๆแล้วเขาจะได้อรรถรสของละครไปในอีกทางหนึ่งมากกว่าแต่จริงพอยต์ก็คือต้องการสร้างแบรนดิ้งของแคทก็เลยคิดว่าช่อง3ไปดูดิยังไงแล้วเวิร์กไหมครับหมายถึงผลที่ออกมาเวิร์กมากเลยคือเรตติ้งเราแบบโหแบบ 0.91 อะไรอย่างนี้เลยนะซึ่งมันแบบในช่วงเวลานั้นมันถือว่าสูงมันถือว่าสูงมากก็มีคนนอนดึกกับเราขนาดนั้นอ่ะก็พี่ว่าก็ถือว่าประสบความสำเร็จดีแล้วก็ได้สร้างอะไรใหม่ๆนี่ทุกวันนี้คนยังเรียกร้องซีซั่น3กันอยู่เลยแต่พี่ว่าไม่เริ่มไม่มีแรงทำในเมื่อพี่จ๋องบอกว่า business หลักของพี่มันคืออีเวนต์ถูกปะตอนโควิดอะยังไงวะพี่ตอนโควิดโคตรสบายเลยยังไงอะหมายถึงไม่คำว่าสบายหมายถึงคือเขาห้ามจัดอีเวนต์เลยนะพี่ใช่3 ปีนะแต่เราขายบัตรไปแล้วไงเราขายบัตรไปแล้วเราได้เงินขายบัตรแล้วก็หมายถึงว่าเรามีเงินอยู่แล้วเราอยู่ได้พี่ไม่ได้ลดพนักงานเลยพี่ไม่ต้องไปลดเงินเดือนพี่ไม่ต้องลดพนักงานพี่จ่ายเงินเดือนได้ทุกเดือนสบายอ้าวแต่พอถึงเวลาที่มันต้องจัดอะตอนนั้นพี่ลำบากเอาเงินอนาคตมาใช้ถูกรู้ไปแล้วสบายได้จำได้เลยเรียกไอ้เขียวไอ้บูมไอ้หนุ่มมาคุยกันตอนที่เราแบบตอนที่รัฐบาลเขาทำท่าว่าจะล็อกดาวน์ครับแล้วแบบเอาไงดีวะเราควรให้พนักงานมาหรือไม่ควรมาตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่าโลกนี้มันจะเป็นยังไงมันจะแพร่แค่ไหนนานแค่ไหนหาไอ้หนุ่มบอกว่าเราต้องหยุดครับแล้วก็หยุดแล้วก็จะตั้งคำถามเราหยุดแล้วเราต้องจ่ายเงินเปล่าวะมันไม่ใช่ความผิดของมันที่มันจะไม่มาเพราะรัฐบาลห้ามมันมา
แต่มันไม่มีงานอะไรให้เราต้องจ่ายเงินให้มันเปล่าวะนี่ก็เป็นคำถามแต่ไอ้หนุ่มคิดว่าหยุดหาไม่เขียวผมคิดว่าแต่ถ้าตราบใดรัฐบาลเขายังไม่ให้หยุดพนักงานต้องมาทำงานนะครับหายบูมว่าไงแล้วแต่พี่เรื่องมึงมา3 คนไม่ได้ความเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์เลยแต่สุดท้ายสุดเขาก็สั่งล็อกดาวน์เราก็เลยว่างั้นก็หยุดแล้วกันจนกว่าที่เขาจะให้มาทำงานตามปกติช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราเริ่มโปรโมทงานอะไรไปแล้วพี่จำไม่ได้นะขายบัตรอะไรไปหมดแล้วเรามีเงินอยู่ในบริษัทพอสมควรเราก็ใช้ไปแล้วพอกลับมาจัดได้เนี่ยมันคือการทำงานใช้หนี้แหละครับเราต้องพยายามหาสปอนเซอร์ให้ได้เพิ่มขึ้นแล้วก็พยายามขายบัตรให้ได้มากขึ้นช่วงแรกของการพ้นจากการล็อกดาวน์ดีฮะเพราะว่าคนคิดถึงใช่คนมาแบบพี่เป็นงานสุดท้ายก่อนล็อกดาวน์แล้วพี่ก็เป็นงานแรกที่จัดพี่เป็นคนนั้นน่ะพี่จำได้คืองานพี่ทั้งต่างจังหวัดขอนแก่นเชียงใหม่กรุงเทพงานอะไรก็คนเยอะแบบคนมันคิดถึงการใช้ชีวิตคนมันเสี้ยนคอนเสิร์ตเสี้ยนอีเวนต์ไม่อะเส้นชีวิตเสี้ยนกันอะไรก็ได้แค่ออกมาใช้ชีวิตอย่างเงี้ยเหรอพี่จ๋องทำท่าดีอยู่แบบเดียวแล้วจากนั้นสิ่งที่เราเจอคือว่าทุกคนก็ประสบปัญหาอย่างหนักในการทำอะไรไม่ได้มาหลายปีอ่ะครับก็เลยงานเต็มไปหมดเลยตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มันมีงานทุกอาทิตย์แบบแล้วใครที่ไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดพอเนื่องจากคู่แข่งมันเยอะแล้วเนี่ยครับคนใช้เงินกับเรื่องแบบนี้มันก็น้อยลงด้วยสปอนเซอร์ที่จ่ายเงินให้กับอีเวนต์พี่ว่าน้อยลงครับจ่ายเงินให้กับมีเดียน้อยลงมากๆใช่เพราะมันอาจจะมีทางเลือกเยอะซะจนเขาไม่รู้ยังไงแต่เขายินดีไปจ่ายกับอย่างอื่นนะครับผมเคยได้ยินเรื่องแบบว่าซื้อสปอนเซอร์แมกกาซีนราคา 250,000 จ่ายไม่ได้แล้วซึ่งมันแพงอยากจ่ายแค่ 50,000 แต่ 300,000 จ่ายให้อินฟลูเอนเซอร์ได้ใช่ก็วิธีการใช้เงินมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วประกอบกับไอ้เรื่องที่บอกว่าใช้เงินล่วงหน้าไปช่วงโควิดเนี่ยนี่ยังไม่พ้นนะฮะเอาพูดจริงๆมันพี่ว่าหลายคนก็ไม่พ้นกันยังอยู่ในภาวะที่ลำบากแต่ปรับตัวยังไงพูดตรงๆว่ายังคิดไม่ออกเพราะอย่างวันนี้แบบโอ้โหผมเห็นอีเวนต์เต็มไปหมดเลยคิดไม่ออกคือผมคิดว่าไม่มียาวิเศษว่ะมันไม่มีอะไรที่มันคุณจะทำไงอ่ะคุณจะเลิกทำที่คุณทำอยู่แต่แคทมันก็ยังคงเป็นผมไม่ใช่คำว่าเป็นแบรนด์ของเฟสติวัลที่มันยังฮิตอยู่ไงอย่างนี้ก็ได้ไหมเพราะว่าทุกครั้งที่แคทจัดเมื่อไหร่ก็เรียกว่าลำบากขึ้นนะกันเรียกว่าลำบากเหนื่อยขึ้นเหนื่อยขึ้นเราเคยขายแคทเอ็กซ์โปอย่างเงี้ยเนาะครับวันเดียวบัตรหมดอย่างเงี้ยเราเคยครับโอ้วันนี้มันก็ไม่ได้ง่ายกันแล้วเนาะเราไม่ได้พูดคำว่าโซเอาท์งานเรามานานมากแล้วเหมือนกันเดิมไม่พูดเหตุผลง่ายๆก็คือว่าไม่อยากให้มันเกิดการขายบัตรผีประกาศโซเอาท์เมื่อไหร่แบบมันคือเวลาเริ่มต้นของบัตรผีถูกไหมครับแล้วพอเด็กไปโดนหลอกขายนอกจากเราไม่ได้เงินแล้วยังต้องไปรับผิดชอบความลำบากเขาต้องไปยืนร้องไห้อยู่หน้างานโดนหลอกมาเฮียกูต้องให้มึงเข้าอีกคือนึกออกไหมคือการประกาศโซเอาท์เราเลยไม่ค่อยชอบประกาศหนักแม้ว่ามันจะโซเอาท์ครับแต่ตอนหลังนี่มันไม่โซเอาท์จริงๆแล้วนะครับมันก็เว้ยมันก็ได้แต่ว่าอยากจะฉลาดกว่านี้อยากจะคิดได้ดีกว่านี้แต่มันยังคิดไม่ออกมันได้แต่คิดว่าก็เดี๋ยวทำให้มันดีที่สุดว่ากันไปก่อนไหมว่ากันไปก่อนแต่ในลองรันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับคือในลองรันแล้วไม่รู้เหมือนกันในแง่นี้คือเศรษฐกิจมันจะดีกว่านี้ก็ได้ครับแบบอเมริกามันเลิกยิงอิหร่านอะไรกันจบไปนะประเทศเราดีขึ้นครับมันก็อาจจะกลับมาดีเพราะมันจะไม่มีวันไม่ดีตลอดไปหรอกผมก็เชื่ออย่างนั้นครับเพียงแต่ว่าของมันแปลกตรงนี้เวลาเมื่อก่อนเศรษฐกิจไม่ดีเราจะรู้ว่าทั้งเงินเราไม่มีในกระเป๋าเรามันจะอยู่ในกระเป๋าคนอื่นครับเงินมันเป็นของไหลมันจะอยู่แถวเนี้ยมันจะวนไปวนมาเนี่ยแหละมันไม่อยู่กับเรามันอยู่กับคนอื่นแต่เดี๋ยวนี้มันพี่ไม่แน่ใจมันอยู่ในกระเป๋าใครวะมันเงินไปไหนวะตอนนี้มันไม่รู้แล้วมันไปไหนวะมันจะไปเอาเงินที่ไหนวะมันไม่รู้แล้วเอามันแปลกหน่อยแต่แค่คิดว่าเอาน่ะท้ายที่สุดมันคงต้องวนกลับมาแล้วไอ้คนที่ขยันทำกันอยู่ทุกวันนี้อย่างที่คุณบอกว่าอาทิตย์นึงมีหลายๆงานพอมันไม่ได้เงินก็คงไม่ขยันหรอกมั้งเขาคงทำอะไรที่มันได้เงินกันน่ะมันไม่ได้เงินเขาคงไม่ทำหรอกมันก็คงมีคนอยากจะลองตลาดซะหน่อยแล้วก็เลิกไปคือถึงต้องนึงไอ้ที่มันฟูอยู่มันก็ต้องกลับมาอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นพี่เลยคิดว่ามันอาจจะดีขึ้นเองโดยไม่ต้องทำอะไรมากก็ได้นะคือจังหวะนี้ก็เอาเรียกว่าประคองตัวไปแบบมึงชกไม่โดนมึงก็ปัดป้องให้มันดีแล้วกันก็ทำตัวแบบนั้นกันอยู่ครับไอ้ช่วงโควิดพี่ก็ใช้คำว่าแบบจำศีลไปก็จำศีลไปเราไม่อยากไป
ทำอะไรแบบเราไม่อยากไปหักเงินคนไม่อยากเอาคนออกเราก็ทำให้มันเซฟอยู่ให้มันได้นานๆจำศีลไปออกมาแล้วก็ทำงานครับอันนั้นก็ผ่านไปแต่เนี่ยมันก็ยังไม่ดีอย่างที่มันควรจะเป็นแต่แค่แต่ละงานก็คาแรคเตอร์ชัดเจนอยู่แล้วล่ะผมว่ามันก็มีคาแรคเตอร์ของมันอยู่แต่มันก็ข้อเสียมันมีคุณมันก็เริ่มเก่าคือเป็นแคทมันไม่แปลกแล้วคือพอมันไม่เฟรชความว้าวมันก็น้อยลงใช่แล้วเราทำโซเชียลมีเดียไม่เป็นด้วยเราแม่งเป็นพวกรุ่นเก่าวิโรจน์วอเทียบอกผมหลายปีพี่จ่องต้องไป TikTok ต้องไปเล่นใน TikTok เด็ก TikTok กำลังจะมาพี่อะไรเงี้ยวิโรจน์มันทำนายไว้ได้แม่นยำวีให้พี่ไปยืนเต้นหรอวะพี่แม่งคงไม่น่าดูป่าววะคือเราทำไม่เป็นน่ะแล้วทุกวันนี้อะไรแม่งก็อยู่ใน TikTok ไปหมดแม่งมีการตั้งค่ายเพลงเพื่อทำเพลงใน TikTok คือบ้าแล้วหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยนึกออกมั้ยคือแบบนี่หรือว่าเราแม่งแก่แล้ววะเราแม่งที่เราแม่งอยู่ในโลกนี้ไม่ได้แล้วหรือเปล่าวะคือแบบไม่รู้เหมือนกันคือทำไม่เป็นนั้นคือทำอย่างที่เขาทำเป็นกันนี่คุณทำอะไรกันอยู่ผมแม่งทำไม่เป็นน่ะแล้วแบบนั่นคลิกเบสยอดไลค์อะไรกันมันแม่งคืออะไรวะทำไม่เป็นว่ะแต่คุณบอกว่าคุณต้องทำให้เป็นแต่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าแบบที่พี่จ่องบอกว่าไอ้นุ่นก็ทำไม่เป็นโน่นนี่แต่จริงๆแคทก็เป็นคลื่นหรือเป็นค่ายหรือเป็นแบรนดิ้งที่แข็งแรงมากนะแล้วก็ยังคงเป็นแบรนดิ้งที่เด็กวัยรุ่นเขาชื่นชอบแล้วก็โรยัลตี้ไม่มีแล้วเด็กวัยรุ่นแก่หมดแล้วจริงๆไม่วัยรุ่นตอนโตก็ได้อะอย่างออฟฟิศผมก็จะมีน้องๆหลายคนก็ยังไปงานแคทกันตลอดเวลาแก่หมดแล้วพวกนั้นน่ะไม่มีแล้วคือมันน่าสนใจไม่ใช่น่าสนใจมันมีธรรมชาติอย่างหนึ่งคุณของงานที่เราทำมาในสมัยแฟตก็คือว่าเราขายความแบบเราขายกะลาที่ใหญ่กว่าเดิมอ่ะยังไงฮะผมขอโทษที่ต้องพูดทุกคนแม่งกะลาครอบนั่นแหละเราทุกคนเนี่ยไม่มีใครเป็นผู้รู้แจ้งและรู้ทุกอย่างหรอกเราอยู่ในกะลานั่นแหละกะลาที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นความรู้ความเข้าใจการมองโลกอะไรก็ตามข้อมูลเราอยู่ในกะลานั่นแหละเราไม่มีใครที่รู้ทุกอย่างจริงๆหรอกการที่เราทำแฟตนั่นคือหรือทำอีเวนต์มาทำแคททุกวันนี้ก็คือเราพยายามบอกเขาว่าไอ้เรื่องเล็กๆบางเรื่องนะอย่างเช่นว่าเรื่องเพลงที่คุณไม่ต้องจบมาเนี่ยมันมีมากกว่าที่คุณรู้เนาะคุณชอบอะไรก็ได้แต่อย่าเพิ่งปักใจชอบเป็นแฟนคลับ FC วงนี้เท่านั้นใจเย็นๆมันอาจจะมีอีกครับคือคนเราพอปักใจอะไรไปแล้วทำใจไม่ได้เมื่อมันเกิดความเปลี่ยนแปลงมันก็จะเกิดการอกหักอย่างรุนแรงเหลือเกินน้องจ๋าอย่าเพิ่งอกหักกันเลยน้องก็อย่าเพิ่งปักใจรักใครสิจ๊ะมีทางเลือกให้น้องมากมายแบบออกมาสู่กะลาใบที่ใหญ่กว่าแต่น้องอาจจะคิดว่าน้องยืนหน้าเซเว่นก็งงแล้วว่าจะซื้ออะไรดีครับพี่บอกว่าพี่มีห้างที่มันใหญ่กว่านั้นมีซูเปอร์มาร์เก็ตน้องไปยืนดูเอาเลยน้องอยากจะเลือกอะไรน้องค่อยๆเลือกกันนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกนี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกนี่คือสิ่งที่เราอยากจะทำครับแล้วเราเชื่อว่าเนี่ยมันจะกลับมาเรื่องเดิมน้องคงเป็นตัวของตัวเองได้ดีกว่าเดิมมั้งน้องได้เลือกมาได้จริงๆจากตัวน้องเองจริงๆแล้วมันจะเป็นสิ่งที่อยู่กับน้องจริงๆแต่ถ้าสิ่งแนวนี้มันแข็งแรงพอสำหรับน้องฝึกวิชาแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆว่าฉันจะชอบฟังเพลงอะไรดีวันหนึ่งที่น้องจะเลือกอะไรที่มันยากกว่านี้ในชีวิตมันจะง่ายขึ้นมันคงจะง่ายขึ้นมั้งผมเคยไปพูดให้เด็กปีหนึ่งฟังว่าแบบช่วงนั้นมันจะเลือกตั้งจำได้เลยครับนี่น้องอายุเท่าไหร่กันแล้วครับอะไรเงี้ยมันก็บอกมันปีหนึ่งว่า17 18ส่วนใหญ่18โอ้18นี่ก็เลือกตั้งได้แล้วสิอะไรเงี้ยโอเคทุกคนก็ดูมีความมุ่งมั่นที่จะเลือกตั้งก็แบบพี่ฝากประเทศพี่ด้วยนะเพราะว่าพอน้องได้เลือกแล้วน้องก็พี่ก็ฝากด้วยแล้วกันครับแล้วน้องจะเลือกใครเป็นเรื่องของน้องไม่ใช่เรื่องของพี่แต่พี่อยากจะพูดกับน้องต่อไปอีกหน่อยซึ่งอาจจะทำให้น้องเซ็งพี่นะคือว่าอายุ18นี่เราเข้าผับกินเหล้าได้ยังโอ้ไม่ได้มันต้อง20ไปเข้าโรงหนังดูหนังที่แบบเห็นก้นผู้ชายฉ่อ20เนี่ยดูได้ยังไม่ได้พี่ต้องรอ20อะไรเงี้ยเอาแบบว่าคุณดูหนังโป๊ไม่ได้คุณกินเหล้าแก้วหนึ่งไม่ได้แต่คุณแม่งเลือกนายกได้ ประเทศนี้แม่งผิดแน่ๆเลยว่ะแต่เราอยู่ในประเทศที่มันทำแบบนี้กันที่น่าสนใจกว่านั้นคือคุณดันแฮปปี้อ่ะคุณดันแฮปปี้ตอนเขาบอกคุณว่า18ปีเลือกตั้งได้แล้วคุณดีใจว่าคุณจะเปลี่ยนโลกคุณดีใจกันน่ะแต่แม่งไม่ไว้ใจคุณนะคนที่มันไว้ใจว่าคุณเลือกนายกได้แม่งไม่ไว้ใจคุณว่าคุณจะกินเหล้าในผับได้ยังมองว่ามึงเด็กไปมึงกินเหล้าไม่ได้แต่มึงเลือกกูได้นะนั่นน่ะสิมึงโดนนักการเมืองหลอกกันอยู่ไม่รู้สึกตัวกันเลยเหรออะไรเงี้ยนึกออกป่ะแล้วเมื่อเราเห็นสังคมมันเป็นแบบนี้เราเห็นแบบนี้แต่คนอื่นแม่งไม่เห็นนะ
พูดที่ไหนแม่งก็กลายเป็นเรื่องแบบเฮี้ยมึงบ้าเนี่ยเลยแบบว่ากูก็ทำได้แค่นี้มั้งกูก็เปิดเพลงให้มันเยอะๆจัดเทศกาลที่มันหลากหลายเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อให้ใครมันเป็นตัวเองได้สักหน่อยพี่ก็หวังเล็กๆแค่นี้แล้วถ้ามึงเป็นอย่างนี้ได้ในอนาคตมันก็คงไม่แย่หรอกพี่อาจจะได้คนน้อยแต่ว่าขอให้มันมีคุณภาพครับที่บอกว่ามันน่าสนใจตรงนี้คือคนใหม่ๆมันหายไปหมดมันด้วยเหตุผลนี้ครับตอนสมัยเราทำแฟตเราเป็นคลื่นที่เปิดเพลงประหลาดที่สุดในหน้าปัด38คลื่นแต่ทุกคนก็ฟังเพลงจาก38คลื่นนี้นะครับวันนี้มันไม่เนี่ยวันนี้มันเป็นยุคของการทำอะไรตามกระแสกันที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกมนุษย์นี้ตอนสมัยแฟตวิ่งบอกว่าที่บอกน้องเป็นตัวของตัวเองแล้วน้องแต่งตัวเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยมันยังไม่ทั้งหมดนะมันยังไม่เร็วเท่านี้ไม่ใช่ว่าเด็กผู้หญิงทุกคนใส่กางเกงยีนขากระดิ่งไม่ใช่ทุกคนนะแม้ว่าคนส่วนใหญ่จะใส่แต่ไม่ใช่ทุกคนแต่ยุคนี้มันเป็นยุคที่ทุกคนทำเหมือนกันหมดแล้วครับ วันไหนมันมีเสื้อกีฬาฮิตขึ้นมาทุกคนแม่งใส่เสื้อกีฬาครับกลัวเชยกลัวตกกระแสก็ต้องตามกันไปนี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้สูงอายุใช้ไลน์กันเยอะเหลือเกินเพราะกลัวจะแบบไม่อยู่ในโลกนี้แล้วยุคนี้มันหนักกว่าเดิมมันขาวกับดำมากๆคุณอยู่บนอัลกอริทึมที่มันแนะนำแบบป๊อปปูล่าอย่างเดียวใช่คือมันไม่มีเรื่องคุณภาพแล้วมันมีเรื่องปริมาณเท่านั้นแล้วทีเนี้ยไอเด็กที่มันแบบที่ควรจะเป็นทาร์เก็ตผมครับสมมติวันนี้มันอายุ18ถอยกันไปเมื่อ5ปีที่แล้วก่อนโควิดมาอายุ13เนี่ยครับมันคือยุคของการที่แบบเราฟังเพลงผ่าน3แอปเท่านั้น Spotify Apple Music YouTube YouTube นี่คือสิ่งที่คนฟังเพลงเยอะที่สุดนะ 70% ได้แปลว่ามันฝึกอย่างนั้นมาตั้งแต่อายุ13 5ปีมันยังไม่รู้จักแคทหรอกและถ้ามันยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเทรนด์ของการแบบทำตามที่ทุกคนทำเท่านั้นต่อไปเรื่อยๆโอ้โหเราจะยิ่งลำบากกว่าเดิมอีกเยอะๆครับแต่ท้ายที่สุดแล้วก็คิดว่าอย่างที่บอกพอฝุ่นหายตลบถ้าเรายังยืนอยู่ที่เดิมมันก็อาจยังอยู่ต่อได้เนาะเพราะเราก็ไม่มีไอเดียอะไรดีไปกว่าการทำอะไรที่เราทำอยู่นี่ว่ะถ้าเรายังไม่มีไอเดียแบบนั้นตอนนี้นึกอะไรไม่ออกก็สู้กันไปอย่างเต็มที่อย่างเดียวเท่านั้นก่อนมั้งแล้วก็หวังว่าเมื่อฝุ่นหายตลบเราคงยังอยู่ได้แล้วก็คิดแค่นี้จนถึงวันเนี้ยที่พี่จ่องเดินมาตั้งแต่ฮันนีมูนเป็นแฟตกับพี่เต้เนาะเดินมาปึ๊บปั๊บจากแฟตแปลงร่างกลายมาเป็นแคทจากคนทำงานกลายมาเป็นเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยครับผมถามแบบง่ายๆเลยครับไอ้ที่มันสนุกที่สุดตลอด20กว่าปีนี่มันคืออะไรครับทั้งแฟตและแคทสำหรับพี่จ่องนะนี่ถามง่ายวะเนี่ยตอบยากกระตาย พูดยากมากเลยแต่ว่าพี่อาจเป็นคนแบบนี้ด้วยป่ะวะคือพี่เป็นคนแบบไม่สนุกอะไรอย่างแบบพี่ไม่พีคเลยพี่ไม่พีคด้วยพี่ไม่มีแบบโอ้นี่คือแบบน้ำแตกนี่แม่งคือถึงสวรรค์ฟินละในทางกลับกันพี่ก็ไม่ใช่คนแบบนี่แม่งแย่ที่สุดในชีวิตครับชีวิตกูแม่งพังแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ไม่เคยคิดแบบนั้นบางทีพี่อาจจะเจออะไรที่มันควรจะพังไปแล้วมาตั้งหลายครั้งพยายามบอกตัวเองเวลาที่มันเจออะไรแย่ๆแบบนั้นว่าไม่ก็คงไม่แย่ตลอดไปมั้งมันยังมีโอกาสที่มันจะดีกว่านี้ได้มั้งในทางกลับกันเวลาที่มันดีๆก็จะมันก็คงไม่ดีตลอดไปป่าววะแต่คนเอนจอยกับวินาทีเนี้ยแต่ว่าวินาทีหน้าแม่งไม่แน่แล้วนะอาจจะเพราะเราเป็นคนแบบนี้โดยพื้นฐานดังนั้นมันแบบเรื่องบ้าๆบอๆอะไรสักเรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันก็สนุกจะตายแล้วอะไรเงี้ยแล้วไอ้ปัญหาที่เราแบบควรจะซีเรียสมากๆเราก็ซัฟเฟอร์กับมันแล้วก็พยายามผ่านมันไปให้เร็วๆผมอยากมีเงินอยากรวยไหมอยากแต่ว่าผมขอรวยงานที่ผมอยากทำเท่านั้นน่ะผมไม่อยากทำอะไรที่ผมไม่อยากทำเพราะผมแค่การมองตัวเองว่าแบบเราเป็นคนอย่างที่เราภูมิใจไหมวะอะไรเงี้ยเราพูดจาอะไรอย่างที่เราอยากเป็นไหมเราไปล่อใครมาว่างั้นเราแม่งไม่ภูมิใจเราคิดอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้จริงๆนึงแม่งจะโง่ในการจะพูดออกมาครับนั่นคือสิ่งที่เราชอบตัวเองอ่ะแล้วเราเลยชอบบรรยากาศที่เราดูกันอยู่เราชอบน้องเราแม้ว่าแม่งมีเรื่องให้ถีบให้เตะให้ด่ากันได้ทุกวันอะไรเงี้ยครับนั่นคือสิ่งที่เป็นความสุขขอบคุณครับพี่จ่องครับจบชอบเลยอ่ะผมมีความสุขมากเลยนี่เราจบแล้วใช่ไหมครับจบแล้วครับผมรู้สึกแม่งนานมากเลยเฮ้ยผมมือพี่จ่องก่อนเกือบ3 ชั่วโมงเหรอเยี่ยนานชิบหายเลย